วัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วอาร์มี่มินิไบค์นะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตไม่ใช่สาธิตหรอกครับมันเป็นการทำให้เครื่องยนต์นั้นมีประสิทธิภาพมันจะใช้งานได้นานขึ้นครับ ก็คือการดูแลน้ำมันเครื่องครับนี่คือรถ M Slash ครับเครื่องยนต์150 cc นะครับหลังจากที่ผมวิ่งระยะยาวมาแล้ว600กว่าโลนะครับ640-50 โลเนี่ยครับวิ่งมาพักมาครับแล้วก็ก่อนจะวิ่งเนี่ยผมก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาแล้วครับก่อนจะวิ่งเนี่ยเราต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อนนะครับก่อนจะวิ่งทางไกลเนี่ยแล้วก็มาถึงวันนี้ก็มาพักอยู่ที่บ้านวัน2 วันนั่นแหละครับแล้วก็ผมก็เลยมาเช็คน้ำมันเครื่องดูครับปรากฏว่าน้ำมันเครื่องหายนะครับรถน้ำมันเครื่องหายนะครับมีนิดหน่อยครับแต่ว่ามันก็ไม่ถึงกับนิดหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็ขาดครับนี่ผมเช็คน้ำมันเครื่องดูเวลาเราเช็คน้ำมันเครื่องเนี่ยเราต้องตั้งรถตรงๆนะครับตั้งรถตรงๆแล้วก็เปิดขันเนี่ยมันจะเป็นเกียร์วัดน้ำมันเครื่องขันออกแล้วก็เช็ดน้ำมันเครื่องที่มันติดออกอยู่เราก็เสียบเข้าไปใหม่ไม่ต้องขันเกลียวนะครับแล้วก็ดึงออกมาดูนั่นแหละครับน้ำมันเครื่องติดที่ปลายเกียร์มาเท่าไหร่มันก็เหลือเท่านั้นนะครับในเครื่องว่าอย่าไปหมุนออกแล้วก็ดึงออกมาดูเลยเฮ้ยน้ำมันเครื่องกูยังเยอะนั้นไม่ได้นะครับเราต้องหมุนออกมาเช็ดออกก่อนครับแล้วเราก็เสียบเข้าไปใหม่ไม่ต้องหมุนเข้าครับเสียบเข้าไปเฉยๆแล้วก็ดึงออกมาดูเอาละครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมากแล้วก็ผมก็จะไม่เปลี่ยนนะครับเพราะว่าผมไม่ได้วิ่งระยะไกลผมวิ่งตามบ้านอย่างมากก็10 โล 20 โลอย่างเงี้ยครับเราใช้การเติมเอาครับเติมน้ำมันเครื่องครับถ้าเปลี่ยนเลยเนี่ยมันจะดูไม่คุ้มครับมันเปลี่ยนชุดหนึ่งมันก็เราก็วิ่งใกล้ครับไม่ได้วิ่งไกลน้ำมันเครื่องที่ผมใช้ก็คือเดี๋ยวนะครับนี่นะครับน้ำมันเครื่องของCaston Power 10W-30 CT นะครับมันเป็น 0.8 ลิตรนะครับอันนี้ผมใช้เติมครับแต่ว่ามันจะมีอีกอันหนึ่งเป็น1 ลิตรครับถ้าเราเปลี่ยนกองด้วยนะครับเราต้องใช้1 ลิตรครับเพราะว่าอีกประมาณ1 cc มันต้องเข้ากองครับมันถ้าเราไม่เปลี่ยนกองเราก็ใช้ธรรมดาถ้าเราไม่เปลี่ยนกองด้วยเราอย่าไปเติม1 ลิตรนะครับเพราะว่าการเติม1 ลิตรมันจะเกินไปครับเอาละครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมากเราไปเติมกันเลยครับเปิดออกมาเรียบร้อยแล้วครับเราก็เติมเข้าไปครับเติมเข้าไปนิดหน่อยเราเติมเข้าไปสักประมาณนึงแล้วเราก็ตั้งรถตรงๆแล้วก็เช็คดูครับว่ามันได้เกณฑ์ของมันไหมถ้าไม่ได้ก็ใส่ลงไปอีกอย่าไปเติมหมดกระปุกนะครับเอาละครับหลังจากที่ผมได้เติมน้ำมันเข้าไปแล้ววัดเรียบร้อยแล้วก็โอเคครับไม่หมดกระปุกนะครับเหลืออยู่เยอะอยู่เอาไว้ก็ขอจบการแต่งเพลงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด